ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติ้งวายนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสปอยซีรีส์ที่ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยของเรานะครับนั่นก็คือเรื่อง Together the Series เพราะเราผู้กันหรือคันกูนั่นเองก็คือที่เรามาช้าทุกคนเพราะว่าดีกว่าไม่มาถูกไหมแต่พอดีเราคันปากไงก็คือเรามาพูดถึง EP 11 กันก่อน EP 11 ที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือเป็น EP ที่ทางผู้กำกับเขาได้คิดขึ้นมาใหม่ไม่แบบเสริมบทเข้ามานั่นเองทุกคนเสริมบทเข้ามาก็ทำให้แบบเราได้รับอรรถรสในการดูเนาะแบบมีตัวที่สร้างปัญหาเนาะคือพี่มิวใช่ไหมเอาพี่มิวมาขัดขวางความรักของสองคนนี้ระหว่างไทยกับสารวัตรนั่นเองก็ถือว่าเป็นอรรถรสที่ดีเพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบพี่คนนี้ถูกไหมทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสปอย EP 12 กันดีกว่าทุกคนแต่ก่อนอื่นแต่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยไปดูมาแล้วแหละตัวอย่างแต่ว่าอยากให้ดูอีกดูพร้อมกันเลยขอโทษนะคะไม่ทราบว่าห้องดนตรีไปทางไหนอะคะอันนี้แพมเพื่อนสนิทกูตอนม.ปลายเธอจำได้ไหมว่าเธอเคยบอกว่าจะแต่งเพลงให้เราขอทวงคำสัญญานั้นได้ไหมคันนี้โทร100 อันครับมาทำไมเนี่ยไม่มีอะไรจะสอนแล้วถ้าอยากกลับสบายก็กลับกับพี่แต่ถ้าอยากลองใช้ชีวิตติดดินก็กลับกับมันพายมานี่มากูบอกมึงอะไรอย่ายุ่งแฟนมึงอ่ะมึงดูแลดีไม่ได้เลยจะไม่เรียกร้องน้ำส้นตีเลยวะแพมเป็นรักแรกของมึงใช่ไหมโอเคทุกคนเราดูตัวอย่างกันไปแล้วเรามาวิเคราะห์กันเลยผมจะเอาในนิยายก่อนซึ่งตัวอย่างนี้ก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าจากที่ทุกคนไปดูสปอยช่องอื่นๆมาก่อนหน้านั้นที่เขาสปอย EP 10 EP 11 อะไรเงี้ยก็ตรงเป๊ะที่ว่าแพมต้องมาสักตอนที่สุดนางก็มาถูกไหมแล้วทีนี้เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในนิยายนะทุกคนก็คือสารวัตรเนี่ยโพสต์รูปบางรูปลงไปแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาแล้วมีแพมก็มาคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่างก็เดี๋ยวนัดเจอกันหน่อยอะไรประมาณนี้ทีนี้ถ่ายเป็นคนชอบเล่นมือถือแล้วใช่ไหมก็เลยไปเช็คก็เลยเห็นข้อความนี้พอเห็นข้อความนี้แล้วปุ๊บถ่ายก็แบบกลัวไงเพราะว่าก่อนหน้านั้นถ่ายเคยถามสารวัตรตอนนั่งกินเบียร์ด้วยกันใช่ไหมเนี่ยก็ทำให้ทายรู้ว่าน่าจะเป็นคนชื่อแพมเนี่ยเพราะว่าชื่อแปลกดีจากนั้นทายก็เลยไปค้นดูอินสตาแกรมจากคนดูอินสตาแกรมก็เห็นรูปถ่ายรูปด้วยกันแล้วทีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สารวัตรเนี่ยต้องเตรียมทีมวงดนตรีไปแข่งขันมิวสิกเฟสติวัลของมหาลัยซึ่งทายเนี่ยก็เลยไปเฝ้าสารวัตรจากนั้นก็เลยขอโทรศัพท์สารวัตรมาเล่นแล้วก็เอาโทรศัพท์สารวัตรมาเล่นปุ๊บก็เลยไปกดดูข้อความอินสตาแกรมก็ปรากฏว่าเห็นข้อความสารวัตรกับแพมคุยกันจากนั้นปุ๊บไม่นานสารวัตรก็เดินมาบอกว่าตอนเย็นเนี่ยมีนัดกับเพื่อนจะไปด้วยไหมเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยทายก็คิดแล้วว่าต้องเป็นแพมแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ทายก็เลยปฏิเสธว่าไม่ไปพอดีมีนัดกับเพื่อนแล้วนี่ปุ๊บแล้วทีนี้เขาก็แยกย้ายกันไปพอเขาแยกย้ายกันไปปุ๊บทายเนี่ยก็เก็บอาการไม่ไหวก็เลยแบบระบายให้เพื่อนฟังแต่ว่าไม่เอาเป็นชื่อตัวเองแต่ว่าเกินประมาณว่ามีเพื่อนมาปรึกษาเรื่องแบบนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้จู่ๆเพื่อนก็พูดออกมาว่าตามจริงนะแบบถ้าไม่ว่าจะเป็นรักแรกหรือว่ารักใหม่ต่อให้คนเราแบบร้องไห้น้ำตาเป็นเลือดถ้าเอาเหี้ยอะไรก็ชุดเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ใช่ของเรายังไงก็มันก็ไม่อยู่กับเราอยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมของโลกอะไรประมาณนี้เขาพูดประมาณนี้ยิ่งเป็นคำนี้ยิ่งทำให้ทายแบบเจ็บหนักแล้วก็คิดหนักเพราะว่าทายไม่อยากเสียใจเหมือนรักแรกที่ทายเคยมีกับกิ่งที่ตอนนี้เป็นแฟนติวเตอร์ไปแล้วนักติวเตอร์แล้วทีนี้ตอนนั้นก็เลยพากันกลับปุ๊บทายกลับไปเห็นสารวัตรกับแพมนั่งอยู่ห้างกินกาแฟด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็แบบทำให้ทายแบบห่วงคูณสองเพราะว่ากลัวสารวัตรจะตกหลุมรักแรกไปซึ่งพอมาเปรียบเทียบกับตอนนี้แล้วก็คือแบบคนละมุมเลย
เขาน่าจะปรับเป็นจากที่คุยกันอินสตาแกรมพากันไปนัดจากไปเที่ยวห้างน่าจะเป็นแพมบุกมาที่มหาลัยเลยพอบุกมามหาลัยแล้ว น่าจะไปเจอทายพอดีซึ่งทายเนี่ยกำลังจะเดินไปหาสวัสดิ์ที่กำลังเตรียมทีมวงดนตรีไปแข่งขันอยู่ ซึ่งก็เจอกับทายพอดีก็เลยน่าจะถามทายพัสดุรู้จักสารวัตรไหมสารวัตรอยู่ไหนอะไรประมาณนี้ไหมแล้วทีนี้ทายน่าจะพาแพมไปที่ห้องซ้อมจากนั้นสารวัตรก็เห็นสารวัตรก็เลยน่าจะแนะนำแพมให้เพื่อนๆรู้จักว่านี่นะชื่อแพมเป็นเพื่อนเก่าสมัยมัธยมอะไรประมาณนี้ตามที่ตัวอย่างมาเมื่อกี้ซึ่งความแล้วต่อจากนั้นก็เป็นแบบ เราคิดว่าเป็นช่วงที่ตอนที่แบบทายกำลังเดินไปแล้วเห็นแพมกับสารวัตรอยู่ด้วยกันซึ่งตอนนั้นแพมบอกสารวัตรว่ามาทวงสัญญาใช่ไหมว่าเคยแต่งเพลงให้หรอร้องเล่นเพลงให้หน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่เขาพูดซึ่งตอนนั้นคิดว่าทายน่าจะกำลังจะเดินไปหาแล้วได้ยินพอดีแต่คิดว่าน่าจะไม่เดินเข้าไปน่าจะเดินกลับเลยซึ่งคิดว่าตอนนั้นสารวัตรน่าจะสารภาพหรือเปล่าว่าไม่ใช่เพลงของแพมอาจจะเป็นเพลงของไทยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้แค่คิดเดาๆดูนะครับเพราะว่าอันที่จริงแล้วในนิยายไม่มีตอนนี้เลยไม่มีตอนที่ไม่มีคำพูดของแพมที่มาทวงสัญญาเพลงอะไรประมาณนี้คือไม่มีเลยเขาน่าจะแบบคีเอทขึ้นมาอีกเพื่ออรรถรสในการดูซึ่งจากนั้นคือครั้งนี้เขาก็เป็นแบบรอบที่ทายเนี่ยดราม่าแบบสุดๆแบบเจ็บสุดๆแบบใครไปอ่านมันบอกเลยว่าน้ำตาไหลแน่นอนสุดยอดมากเลยเขาบอกเพราะฉะนั้นก็คือเรามาต่อกันเลยในนิยายนะครับก็คือทายเนี่ยไปกับเพื่อนมาแล้วทีนี้มาถึงห้องสารวัตรก็กลับมาพอดีกลับมาแล้วก็คุยกันอีกว่ารักแรกของสารวัตรเนี่ยคือแพมล้ออะไรประมาณนี้สารวัตรก็พยายามบอกว่าอย่าคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สารวัตรไม่ยอมแบบอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเป็นอะไรแล้วทายก็กลับมาถามว่าเพลงที่แต่งให้สารวัตรแต่งให้แพมล้ออะไรประมาณนี้สารวัตรก็ไม่ตอบแล้วก็เงียบไปแต่ตอนสถานการณ์มันก็คุมเขินเลยทุกคนจากนั้นปุ๊บทีนี้ทายก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอาบน้ำทีนี้สารวัตรก็ทายก็มานอนที่เตียงทีนี้ผ่านไปเที่ยงคืนตี 2 ตี 3จนเช้าก็คือถ่ายไม่นอนไม่หลับเพราะว่ามัวคิดเรื่องนี้ฟังเพลงแล้วทำอะไรก็นอนไม่หลับแต่ว่าตอนประมาณช่วงตี 3หรือประมาณช่วงตี 3ถ่ายเนี่ยลุกจากเตียงขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกแบบอาการมวนท้องที่ไปกินอาหารมาหรือเปล่าประมาณนั้นทีนี้พอเช้ามาปุ๊บก็ไปกินข้าวด้วยกันพอกินข้าวแล้วทายก็กินข้าวไม่ได้เยอะประมาณนั้นทุกคนกินไม่ได้เยอะแล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนพอแยกย้ายกันไปเรียนปุ๊บทีนี้ทายก็พยายามโทรหาสารวัตรอะไรเงี้ยแต่สารวัตรก็สายไม่ว่างตัดสายไปแล้วก็ไม่โทรกลับมาเลยทุกคนทีนี้ก็แบบทำให้ทายกังวลมากยิ่งขึ้นพอกังวลมากยิ่งขึ้นบวกอาการที่แบบไม่ได้นอนก็เลยทำให้เพื่อนในกลุ่มสงสัยเพื่อนในกลุ่มก็เลยถามว่าอ้าวเป็นอะไรทำไมหน้าซีดจังทายก็เลยบอกว่าสงสัยนอนไม่อิ่มไปหาหมอไหมเพื่อนถามแต่ทายก็บอกว่าไม่เป็นไรขอแค่ยาลดกรดก็พอจากนั้นโอมก็เลยไปซื้อให้แล้วทีนี้พอโอมกลับมาโอมบอกว่าโอมเห็นสารวัตรไปกับผู้หญิง1 คนที่ควงแขนมาไม่รู้ว่าเป็นใครเขาน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันทำให้แบบความรู้สึกของทายมันทำให้แบบความรู้สึกของทายแบบว่าเสียการสูญเสียสารวัตรไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าคิดว่าสารวัตรเนี่ยน่าจะกลับไปคุยกับแพมมีใจให้แพมหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าทายเนี่ยคิดว่าแพมเขาน่ารักเขาแบบชอบเล่นดนตรีเหมือนสารวัตรเขาชอบฟังเพลงสครับอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆเป็นแบบคล้ายๆคิดว่าตัวเองเป็นตัวก๊อปปี้ของแพมแล้วทีนี้ทั้งแล้วก็คิดว่าสารวัตรเนี่ยน่าจะชอบแพมแล้วก็ทายเนี่ยเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนี้ที่ทายคิดกับสารวัตรนะทีนี้ทายก็แบบ
หลังจากนั้นปุ๊บทายก็เลยไปตัดสินใจไปรอสารวัตรที่ห้องซ้อมดนตรีโดยไม่ได้คิดคำนวณอะไรเลยจนแบบนั่งไปนั่งมาอ้าวลืมไปว่าเขานัดกันประมาณ6 โมงเย็นแต่ว่าถ่ายไปก่อนเวลาทีนี้อาการมวนท้องก็กลับมาก็แบบรู้สึกอ้วกก็เลยไปอ้วกในห้องน้ำพออ้วกในห้องน้ำเสร็จแล้วปุ๊บก็คือกลับมาก็คือเพลียมากใช่ไหมทุกคนมีพอเพลียมากปุ๊บก็มีคนเปิดประตูเข้ามาพอถึงเวลาแต่ว่าไม่ใช่สารวัตรแต่ว่าเป็นพี่มิวก็เขาก็ทำวงไปแข่งเหมือนกันวงเขาชื่อว่า The Rhythm ซึ่งเขาก็มาแล้วทีนี้จู่ๆก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากจู่ๆทายเนี่ยก็อ้วกออกมาอีกครั้งทีนี้พี่มิวเนี่ยกับเพื่อนในวงก็เลยช่วยกันแบกทายเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลแต่พอแบกลงมาแล้วปุ๊บสารวัตรก็กลับมาเห็นพอดีสารวัตรเลยวิ่งเข้ามาตามที่เราเห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีปากเสียงกันอีกหน่อยตามคำพูดที่สารวัตรที่พี่มิวว่าให้สารวัตรไปซึ่งก็เกือบหาเรื่องกันแต่ว่าสารวัตรเนี่ยก็พยายามขอพี่มิวแล้วพี่มิวก็ปล่อยทายไม่ให้สารวัตรจากนั้นก็พากันไปโรงพยาบาลซึ่งพอไปโรงพยาบาลปุ๊บทายก็เป็นอาการหนักมากทุกคนหมอก็ฉีดยาให้น้ำเกลือให้อะไรไปเป็นแบบจะเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรประมาณนั้นน่าจะเป็นแบบคล้ายๆพวกอาหารเป็นพิษนะประมาณนั้นทุกคนทั้งบอกไม่ได้นอนแล้วก็คิดมากด้วยใช่ไหมทีนี้หลังจากนั้นทายถอดเข็มถอดอะไรเสร็จแล้วสวัสดิ์ก็พาทายนั่งรถเข็นมาออกมาข้างนอกทุกคนแล้วทีนี้สวัสดิ์ก็ไปเอายาพอเอายาเสร็จแล้วทายก็กลับเห็นว่าสารวัตรไม่ได้มาเฝ้าแค่คนเดียวแต่ว่ามากับแพมซึ่งก็ทำให้ทายแบบหึงหวงคูณ 2 คูณล้านคูณ 10ไปเลยทุกคนทีนี้แล้วทีนี้สารวัตรก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งไว้ที่ห้องนะเราจะไปซื้อโจ๊กแล้วก็จะไปส่งแพมเราทายก็เลยถามว่าทำไมไม่ให้ไปด้วยอะไรประมาณนี้สารวัตรเลยบอกว่ากลัวเหนื่อยประมาณนี้ทายก็แบบยิ่งงอนเข้าไปใหญ่เลยทุกคนแบบคิดว่าน่าจะเขาไม่อยากให้เราไปด้วยมั้งอะไรอย่างนี้ทายก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนเดินออกมาโทรไปหาเพื่อนแล้วทีนี้สารวัตรก็เลยเดินตามมาแล้วบอกว่าโทรหาเพื่อนทำไมอะไรประมาณนั้นก็บอกทายก็เลยตอบมาว่าให้เพื่อนมารับสารวัตรก็จะได้ไปส่งแพมเลยไงอะไรประมาณนี้จากนั้นเขาก็แบบเริ่มเคลียร์ปัญหานี้กันเรื่องแพมกันทายก็แบบพูดแบบพูดอย่างเดียวสารวัตรก็ไม่แค่รับฟังอย่างเดียวแล้วทีนี้ทายก็บอกว่าทำไมไม่บอกว่าแพมเป็นรักแรกแบบคิดว่าทายเนี่ยเป็นตัวสำรองหรอเป็นตัว copy แพมหรอที่แบบเพราะว่าที่บอกไปก่อนนั้นเพราะว่าทายคิดว่าตัวเองเป็นตัว copy ของแพมเพราะว่าแพมชอบทุกอย่างอะไรประมาณนี้คล้ายๆของสารที่สารวัตรชอบแล้วทีนี้สารวัตรบอกว่าอย่าคิดมากคิดไปไกลแล้วอะไรประมาณนั้นทีนี้ทายก็แบบพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ว่าแพมกับสารวัตรไปทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้จู่ๆทายก็พูดมาบอกว่ากูพร้อมแบบบอกว่าสารวัตรกูพร้อมแล้วมึงบอกเลิกกูก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคนแบบโอ้ my god คนที่ดูแล้วคนที่อ่านจะทำยังไงทุกคนแบบเจ็บจี๊ดมากคำประโยชน์ของคนนี้ถ้าใครมาอ่านจะอินมากทุกคนแต่ว่าคิดว่าซีรีส์เขาก็น่าจะทำออกมาได้ดีทุกคนแล้วก็นั้นเขาก็คุยเคลียร์ปัญหากันไปเรื่อยๆสารวัตรก็พูดความในใจมาแต่เราก็เข้าใจความรู้สึกของทายนะเพราะว่าสารวัตรก็ไม่ยอมอธิบายอะไรถ้าสารวัตรอธิบายไปตั้งแต่แรกๆเรื่องมันก็น่าจะจบน่าจะไม่มาไกลมายาวขนาดนี้อะไรประมาณนี้จากนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็เป็นฉากที่เขากอดกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมทีนี้เราคิดว่าผู้กำกับเนี่ยเขาน่าจะแบบเสริมบทแพมนอกเหนือจากบทในนิยายเพราะว่าในบทในนิยายเนี่ยเขาจะพูดกันไปเที่ยวห้างพูดในอินสตาแกรมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เราคิดว่าเขาน่าจะแบบให้แพมบุกมาที่มหาลัยเลยจากมหาลัยแล้วก็มาเจอทายเลยประมาณนี้แล้วเราคิดว่าตอนที่แพมมาขอให้สารวัตรร้องเพลงที่แต่งให้ฟังน่ะสารวัตรน่าจะไปบอก
บอกไปตอนนั้นแล้วว่าน่าจะไม่ใช่เพลงแพมแต่ว่าน่าจะเป็นเพลงไทยอะไรประมาณนี้ ซึ่งแบบมันก็เป็น ตั้งแต่ตัวอย่างออกมาก็เป็นแบบประเด็นอยู่นะที่บอกว่าแพมทำไมต้องให้สารวัตรแต่งเพลงให้ถ้าอยากได้เพลงก็ไปบอกครูสลาแต่งให้สิก็คือโดนใจมากวิวนี้คือโดนใจมากทุกคนถูกไหมแต่ที่เขาเพิ่มบทบาทแพมมานี่ก็น่าจะแบบเพิ่มอรรถรสในการดูของเราให้แบบน่าชมมากยิ่งขึ้นแบบให้เมามันมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ก็จะเป็นแบบฉากต่อไปฉากหลังๆก็จะเป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักคู่อื่นของผู้กองกับมิวหรือพี่มิวหรือพี่มินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เป็นคู่แมนกับพี่ไทยถูกไหมถูกแล้วพี่ไทยนั่นเองก็จะเป็นคู่รักแบบกรุบกริบเสริมมาเราคิดว่าบทที่แพมเข้ามาน่าจะประมาณพาร์ทถึง2 พาร์ทนี่แหละน่าจะไม่เยอะกว่านี้ถ้าเยอะกว่านี้ก็คือแบบตายแน่แพมตายแน่บัดนี้ก็แพมตายแน่บอกเลยแต่คิดว่ายังไงก็รอไปดูกันว่ามันจะแบบเจ็บหนักหน่วงแค่ไหนขนาดเราอ่านนิยายแล้วยังซึ้งขนาดนี้ถ้าไปดูจะขนาดไหนนะครับสำหรับผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับกับสำหรับการสปอยผมไม่รู้ว่าผมจะสปอยตรงไหมวิเคราะห์ถูกไหมเพราะว่าผมก็แบบจับรวมๆกันดูระหว่างนิยายกับเรื่องที่ตัวอย่างที่เขาเอามาอย่างนี้ครับถ้าใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปณโอกาสนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมช่องบงชูเกียรติศักดิ์กับรายการติงวายนะครับติงวายนะครับติงวายสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว